And this also agrees perfectly with what we read in the New Testament. It agrees with what we read in the New Testament. นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วนะครับในพันธสัญญาใหม่นะครับเรื่องของพระเยซู In the New Testament, we read that without the shedding of blood, there is no remission of sin. นะครับในพระคัมภีร์ใหม่เราเจอว่านะครับนอกจากพระโลหิตของพระเจ้านะครับไม่มีทางเลยที่เราจะได้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นในชีวิต So here in the book of Genesis, we have foreknowledge of what happened later to Jesus Christ. ครับดังนั้นนะครับเราเห็นนะครับว่าเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าที่เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปฐมกาลเลยเกี่ยวกับความบาปที่มีในชีวิตของเรา And so when we look at Genesis, and especially this first chapter of Genesis, we see that there is a proper diagnosis for the problem that humans face. Proper diagnosis. We understand about what humans face with sin. นะครับ มีการตอบเรื่องความบาปมีนะครับมีคำตอบนะครับที่พระเจ้าได้เตรียมไว้นะครับหรือมีทางออกที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้เพื่อความบาปในชีวิตของเรานะครับ And I would say that no one on this planet can truly understand the solution unless they correctly understand the problem. ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับว่าในแผ่นดินโลกนี้นะครับไม่มีใครที่จะหาทางออกให้กับความบาปที่มีในชีวิตของเขาได้จริงๆ If you're sick, you go to the doctor, and you're hoping that the doctor will come up with some sort of problem so they can treat it. Go to the doctor so that they can treat the problem. ถ้าเกิดว่ามีความบาปนะครับไปหาหมอนะครับหมอไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ในเรื่องนี้ And so we have to understand from the book of Genesis that the problem that exists is our sin, which led to death and suffering. นะครับเมื่อเราย้อนกลับไปดูนะครับในสมัยก่อนในพระคัมภีร์เดิมนะครับว่าปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าความบาปเกิดขึ้น But the Bible doesn't provide only the diagnosis; it also provides the treatment of the problem. นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ให้อธิบายถึงความบาปที่เกิดขึ้นเท่านั้นแต่พระคัมภีร์ยังอธิบายถึงวิธีที่จะออกจากความบาปที่มีด้วย And so the plan of God is written out plainly in Genesis 3:15, which is what I'll read. เราเห็นว่าแผนการของพระเจ้าที่ได้ช่วยเราให้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อีกครั้งนั้นได้จัดเตรียมไว้แล้วตั้งแต่หนังสือปฐมกาลเลย So I will read Genesis chapter 3, verses 14 and 15. นะครับเดี๋ยวให้เราเปิดไปดูในหนังสือปฐมกาลบทที่3ข้อที่14ถึงข้อที่15นะครับ So Genesis 3:14 through 15. So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly, and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." พระเจ้าจึงตรัสกับงูว่าเพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวงจะต้องเลื้อยไปด้วยท้องจะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนางด้วยเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำSo in this punishment, this is the punishment that God gave to Satan, the serpent. But we also see that in this punishment there is the gospel message. นะครับเราเห็นว่ามีการพิพากษานะครับมีการลงโทษเกิดขึ้นกับงูนะครับที่เขาทำผิดนะครับด้วย The verse says that shall bruise his heel. Now this is talking about Jesus Christ, that Satan shall bruise his heel. นะครับในประโยคท้ายข้อที่15อธิบายว่าเจ้าจะทำให้ส้นเท้า Satan will bruise Jesus' heel. นะครับอธิบายว่าพญามารนะครับจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำเขาก็คือพระเยซูคริสต์นะครับ Now the reason we know this is speaking of Jesus is because it says in many translations, the seed of the woman. This is the seed of the woman that will bruise the head of the serpent. นะครับและในขณะเดียวกันในข้อ15เองนะครับก็บอกด้วยว่านะครับพงศ์พันธุ์ของนางนะครับก็คือเอวานั้นพงศ์พันธุ์ของนาง
เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลกด้วยนะครับคือทำให้หัวของงูแหลกไปด้วยนะครับ So the seed of the woman, that is really talking about the virgin birth of Jesus Christ. So it's referring to Jesus Christ. พงศ์พันธุ์ของนางที่พูดถึงนะครับได้ปรากฏขึ้นภายหลังจากนั้นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับ Now again, we see that Jesus Christ, his heel will be harmed, but Satan, his head will be harmed. นะครับส้นเท้าของพระเยซูจะฟกช้ำเพราะว่าพยามารในขณะเดียวกันนะครับหัวของพยามารก็จะแหลมด้วยอำนาจของพระเยซูคริสต์ด้วย So in this verse, we really see the gospel. We see how Jesus Christ in the end will prevail, but Satan will be destroyed. See that Jesus Christ will win or prevail, and Satan will be destroyed. นะครับเราเห็นว่านะครับในพระวจนะของพระเจ้าอธิบายว่าในสุดท้ายพยามารจะต้องถูกทำลายนะครับและอำนาจของพระเยซูนะครับก็จะยิ่งใหญ่กว่า But this verse also talks about a war that will be waged. ครับแล้วยังพูดถึงสงครามที่จะเกิดขึ้นด้วย And the war, of course, is a spiritual war between Satan and Jesus Christ. เป็นเหมือนสงครามฝ่ายจิตวิญญาณระหว่างพระเยซูแล้วก็พยามารนะครับ And this whole world is really playing out that warfare, spiritual warfare. ซึ่งในโลกของเรานะครับมันเกิดสงครามนี้ขึ้นด้วยนะครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้ว And so all of us, as we're born into sin. It's called original sin. นะครับเพราะว่าเราบังเกิดมานะครับพร้อมกับความบาปที่มีอยู่ในชีวิตของเราที่เกิดขึ้นในปฐมกาล But we're also born into spiritual war, and many people don't even know that this war is happening. แล้วก็ยังเกิดขึ้นในช่วงที่มีสงครามฝ่ายจิตวิญญาณด้วยนะครับซึ่งเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีแล้วนะครับ But we know that the war exists, and as you come to a relationship with Jesus Christ, you come more to understand that this war is actually taking place. นะครับจากเมื่อก่อนที่เราไม่รู้นะครับแต่ว่าเมื่อเริ่มมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นมันทำให้เราเห็นสงครามฝ่ายจิตวิญญาณได้ชัดขึ้น Actually, if you don't read the Bible, if you don't start with the Bible, you will never understand that this war is taking place. นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เคยอ่านพระวจนะของพระเจ้าเลยนะครับเราก็จะไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ And many people lead their entire lives without really understanding that there's a spiritual warfare. นะครับบางคนนะครับใช้ชีวิตของเขาทั้งชีวิตก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดสงครามฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ But the good news here in this verse is that the winner of the spiritual war will be Jesus Christ. ครับแต่จากที่เราเห็นในข้อที่15นะครับทำให้เราพอจะมองภาพออกว่าในเวลาสุดท้ายนะครับพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ But this is really where the war started, and we see the war throughout the entire Bible. The spiritual war throughout the entire Bible. ครับไม่ใช่แค่ตอนแรกเท่านั้นนะครับที่เราเห็นสงครามเกิดขึ้นในพระคัมภีร์นะครับแต่ว่าเราเห็นมันเกิดขึ้นตลอดในพระคัมภีร์เลย So many years after this event in the Garden of Eden, we see that the war is really intense. ครับเวลาหลายปีผ่านไปนะครับสงครามก็เริ่มหนักขึ้น And in fact, it was about 1,600 years after the Garden of Eden we read about the flood in Noah's day. นะครับเราเห็นว่าประมาณ 1,600 ปีหลังจากที่อาดัมกับเอวานะครับเขาออกจากสวนก็เกิดน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ขึ้น So I'm going to read Genesis chapter 6, verses 5 through 8. เราจะอ่านในนะครับปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 นะครับ Genesis chapter 6, 5 through 8. The Lord saw how great man's wickedness on the earth had become, and that every inclination of the thoughts of his heart was only on evil all the time. The Lord was grieved that he had made man on the earth, and his heart was filled with pain. So the Lord said, I will wipe mankind from whom I have created from the face of the earth, men and animals, and creatures that move along the ground, and the birds of the air, for I am grieved that I have made them. But Noah found favor in the eyes of the Lord. ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 นะครับพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลาพระเจ้าเสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนักพระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างมานี้ไปเสียจากแผ่นดินทั้งมนุษย์และสัตว์ใช้งาน
กับสัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศด้วยเพราะว่าเราเสียใจที่ได้สร้างพวกเขาแต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า So in these verses we understand that the sinfulness, the wickedness of man had reached a point that God had to act. นะครับเราเห็นว่านะครับความบาปมันร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับพระเจ้าทรงตัดสินใจที่จะจัดการกับความบาปนี้ The verses says that man was not only sinning, but they were delighting in the sin. They were enjoying the sin. นะครับไม่ใช่แค่มนุษย์มีความบาปในชีวิตของเขาเท่านั้นนะครับแต่ว่ามนุษย์ยังนะครับชอบความบาปในชีวิตแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ทำบาปด้วยในตอนนั้น Again, this should not be a surprise to you. There are many people today that enjoy or delight in their sin. ซึ่งนะครับก็คงไม่เป็นที่แปลกใจสำหรับเราในปัจจุบันเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเราเห็นว่ามีคนหลายคนเลยที่เขาสนุกกับการที่เขาได้ทำบาป You can go many places in this city and see people delighting in their sin. นะครับเห็นว่ามีคนจำนวนมากในเมืองนะครับที่เขาไม่ได้รู้สึกแย่กับความบาปที่เขาทำทุกวัน But you can see in this verse that the attitude of the people just ignored God. They didn't care. จากข้อที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับทำให้เราเข้าใจว่านะครับสิ่งที่มนุษย์ทำนะครับก็ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย In fact, if there was a God, they just didn't care. They were going to do what they wanted. They were going to act the way they wanted, and the sin had become very great. ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามีพระเจ้าอยู่ก็ตามนะครับแต่เขาก็ยังคงทำบาปอยู่ตลอด And we also see here that God's decision was to destroy them, to destroy the earth. และเห็นว่าหลังจากนั้นนะครับเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นนะครับพระเจ้าตัดสินใจที่จะกวาดล้างความบาปนี้ออกไปจากแผ่นดินโลก And so He sent the flood waters. The flood waters that covered the entire earth. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากข้อเมื่อกี้นะครับก็คือน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ Only Noah and his 3 sons and their 3 sons' wives survived. ในคนทั้งหมดในโลกนะครับในตอนนั้นนะครับมีเพียงโนอาห์บุตรของโนอาห์แล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกสะใภ้ของโนอาห์เท่านั้นที่มีชีวิตรอด The Bible says that Noah found favor in the eyes of the Lord. พระคัมภีร์อธิบายว่าโนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า Now what we understand about that is that Noah had faith. สิ่งที่เราเข้าใจก็คือเพราะว่าโนอาห์มีความเชื่อ God was evidently communicating with Noah, and Noah believed what he said. นะครับพระเจ้าทรงสนทนานะครับสื่อสารกับโนอาห์นะครับและโนอาห์ก็เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินจากพระเจ้า God said, I'm going to flood this world, and Noah believed, and he started to build the ark. พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงให้เกิดน้ำท่วมบนแผ่นดินโลกโนอาห์ก็เริ่มสร้างเรือหลังจากนั้น